สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจุ๋ม DIY นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะประกอบเครื่อง CNC ด้วยตัวเองนะครับวันนี้ที่ผมจะมาเปรียบเทียบนะฮะ CNC Spindle นะครับผมแบบมีแปลงถ่านนะครับผมกับไม่มีแปลงถ่านนะครับอันนี้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยนะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าแบบแปลงถ่านเนี่ยเราก็จะใช้พวกเกี่ยวกับงานไม้นะครับพวกทิมเมอร์ต่างๆนะครับผมนะครับกับอีกแบบที่ไร้แปลงฐานก็สำหรับเครื่อง CNC โดยเฉพาะนะฮะที่เพื่อนๆจะเห็นตามหน้าจอนะครับผมบางทีมันจะมีแบบชนิดแบบกลมกับแบบเหลี่ยมนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมโอเคครับแบบมีแปลงฐานนะครับมันจะทำงานได้ด้วยแปลงฐานนะครับที่จากผนังของไอตัวเครื่องนะฮะมาสู่แกนหมุนนะครับถ้าไม่มีไอแปลงฐานตัวนี้หรือแปลงฐานตัวนี้สึกหรอมอเตอร์ชนิดนี้ก็จะไม่สามารถหมุนได้นะครับซึ่งมอเตอร์แบบมีแปลงถ่านเนี่ยจะอยู่ในพวกสว่านนะครับสว่านที่เราใช้ในงานบ้านในงานอะไรต่างๆพวกนี้คือจะมีชนิดที่เป็นแปลงถ่านนะครับโอเคนะครับมาดูข้อดีของมันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับข้อดีของตัวสปิดเดิลนะครับที่มีแปลงถ่านเนี่ยหนึ่งคือราคาถูกนะครับผมมีราคาที่ถูกเพราะไม่ต้องมีไอตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรมาใช้ในการควบคุมนะครับมอเตอร์มีขนาดกระทัดรัดกว่านะครับซึ่งมันไม่จำเป็นต้องยาวต้องใหญ่อะไรมากมายนะฮะมันก็จะสามารถทำให้ได้รอบ RPM เนี่ยสูงนะครับผมซึ่งทิมเมอร์เนี่ยมันจะได้ประมาณ 30,000นะครับ30,000กว่ารอบต่อนาทีนะฮะแล้วก็ได้แรงบิดเริ่มต้นที่มันสูงนะครับสังเกตได้นะครับเวลาที่เพื่อนๆเปิดเครื่องมือบางทีมันจะมีสะบัดก่อนนะครับนั่นแหละครับผมมันจะได้แรงเริ่มต้นที่สูงนะครับและเรื่องการใช้งานนะครับซื้อมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้งานได้ทันทีเสียบปลั๊กใส่หัวดอกสว่านอะไรก็ปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ต้องมาเซตมาตั้งค่ามันนะครับนี่คือข้อดีนะฮะข้อดีต่อไปนะครับมาดูข้อเสียของไอ้เจ้าแบบชนิดมีแปลงฐานกันบ้างนะครับว่ามีข้อเสียอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยครับผมเสียงดังนะครับเสียงดังอันนี้เกิดจากมันต้องใช้การระบายความร้อนนะครับด้วยอากาศเนี่ยมันก็เลยมีเสียงของลมเสียงอะไรขึ้นมานะครับเนี่ยเสียงดังนะฮะถ้าเราทำงานนานๆเนี่ยมันก็มีผลกันนะครับผมแล้วเรื่องที่สองนะครับแน่นอนแหละเนื่องจากมันมีแปลงถ่านนะครับผมเนื่องจากแปลงถ่านเนี่ยมันต้องเสียดสีกับแกนหมุนเนี่ยมันก็ประสิทธิภาพการใช้งานการทำงานก็จะลดลงนะครับลดลงตามความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับผมนะครับทำให้ทำงานเขาเรียกว่าต่อเนื่องยาวๆไม่ได้นะครับเนื่องจากความร้อนนะครับเพราะว่าถ้าเราฝืนการใช้งานมันไปเนี่ยมันก็จะพังนะครับผมเสียหายได้เลยนะฮะ3ความเร็วนะครับรอบต่อนาทีเนี่ยมันจะไม่คงที่นะครับอย่างที่เขาแสดงข้างกล่องนะว่าตัวนี้มันมีความเร็วตั้งโอ้โหตั้ง33,000รอบเนี่ยมันเป็นความเร็วที่หัวสว่านเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสกับอะไรนะครับมันเป็นความเร็วแบบเขาเรียกว่า no load นะครับผมนะครับเราก็จะมาดูไอ้เจ้าสปินเดิลแบบบัตเลทกันบ้างนะครับผมไลท์แปลงถ่านเนี่ยนะครับข้อดีของมันนะครับข้อดีของมันก่อนนะฮะไอ้เจ้ามอเตอร์ชนิดเนี้ยที่มันพูดว่าบัตเลทเขาว่าบัตเลทเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องมีแปลงถ่านก็สามารถที่จะหมุนได้นะครับผมนะครับการซ่อมบำรุงการเปลี่ยนตัวแปลงถ่านเนี่ยก็เลยจะไม่มีนะฮะตัวเนี้ยพูดง่ายๆคือไม่ต้องมีการซ่อมบำรุงรักษาเรื่องของแปลงถ่านนะครับข้อดีมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งประสิทธิภาพมันจะสูงมากเพราะมันไม่มีการเสียดสีถูกไหมฮะมันจะไร้ข้อจำกัดเลยพูดง่ายๆว่าการออกแบบไอ้เจ้ามอเตอร์ชนิดเนี้ยมันสามารถหมุนได้แบบโอ้โห50,000รอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้จำนวนรอบที่สูงนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องมีการเสียดสีนะครับแล้วก็สามารถควบคุมเนี่ยรอบต่อนาทีเนี่ยได้สม่ำเสมอนะฮะแม้ว่าตัวหัวกัดนะครับมันจะไปสัมผัสกับพื้นผิวต่างๆนะครับเพราะว่ามันควบคุมด้วยตัวเขาเรียกว่า VFD นะครับผมสามารถควบคุมความเร็วได้นะครับทำงานได้ยาวนานนะครับผมทำงานได้ยาวนานกว่าเพราะมีมันมีชนิดที่สามารถคือระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม
ซึ่งการระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยมันก็จะย่อมดีกว่าด้วยอากาศนะครับผมและข้อสุดท้ายนะครับเงียบกว่าครับผมการทำงานเนี่ยเงียบกว่ามากนะฮะต่อไปนะครับมีข้อดีก็ย่อมที่จะมีข้อเสียเป็นเงาตามตัวธรรมดานะฮะมอเตอร์ชนิดนี้ข้อเสียคือราคามันแพงกว่ามากนะครับราคาแพงกว่าจริงๆแล้วตัวมอเตอร์เนี่ยมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับแต่ทีนี้เนื่องด้วยว่าการที่ต้องออกแบบให้มันความเร็วสูงเนี่ยหมุนด้วยความเร็วสูงได้เนี่ยลูกปืนเนี่ยอาจจะต้องใช้ชนิดพิเศษที่มันรองรับกับความเร็วสูงนะครับตรงนี้นะฮะและจุดที่2ก็คือจะต้องมีไอตัวเขาเรียกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าในการควบคุมนะครับความเร็วต่างๆพูดง่ายๆก็คือตัว VFD ครับผมตัว VFD ถ้าไม่มีตัว VFD ตัวเนี้ยมันก็มอเตอร์ก็จะหมุนไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าพูดง่ายๆเลยก็คือว่ามันไม่มีแปลงฐานในการที่จะเขาเรียกว่าสตาร์ทการใช้งานมันฉะนั้นมันจะต้องมีไอตัว VFD เนี่ยครับเพื่อมาทำให้มันสามารถหมุนได้นะครับการใช้งานนะครับไม่สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีนะครับตัว VFD ที่เพื่อนๆซื้อมากับพร้อมๆกับไอตัวสปินเดิลเนี่ยเราต้องมีการตั้งค่าความเร็วตั้งค่าความถี่ให้มันก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเสร็จปั๊บปุ๊บใช้ได้เลยนะฮะและถ้าเราตั้งค่าไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะครับอุปกรณ์ตัวสปินเดิลของเราเนี่ยก็จะเสียหายได้นะครับผมนะฮะโอเคนี่นะครับเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับระหว่างตัวแบบบัตเลดนะครับบัตเลดกับตัวที่ใช้แปลงถ่านนะครับผมกับพวกเราเตอร์งานไม้ธรรมดานะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องจุด DIY เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปออกมาอีกครับผมสวัสดีครับ